สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านประเทศนาราธิวาสน้ำจะท่วมแล้วครับฝนตกตลอดทั้งคืนตลอดทั้งวันน้ำเริ่มท่วมเลยครับผมดูครับน้ำเริ่มท่วมเลยจริงๆครับผมถ้าใครอยู่แถวนี้ก็เตรียมเข้าของอะไรอพยพขึ้นได้แล้วนะครับน้ำเริ่มท่วมแล้วครับดูครับสุดจริงๆครับ